Come on. Oh no! A few days later. Didn't know that the honeymoon's just a phase.สวัสดีครับผมโตโร่โคโมสึครับกับโคโมสึกันดั้มชาแนลกันพลาวันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเรียกกันพลาจิ๋วดีหรือเปล่าเพราะว่าสเกลมันอยู่ที่1:200เป็นกันดั้มแฟคทอรี่โยโกฮาม่าเนาะ RX78F00 ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมดูแล้วว่ารายละเอียดมันค่อนข้างจะดีทีเดียวเนาะถึงแม้ว่าจะตัวเล็กก็ตามถ้าเทียบกับรายละเอียดของตัว1:144กับ1:100ผมว่ามันก็ใกล้เคียงเลยทีเดียวแต่ขนาดเดี๋ยวเราจะมาดูว่าขนาดเมื่อเทียบกันแล้วมันเป็นยังไงมาดูกันเลยครับถ้าเราขนาดมาเทียบกัน1:200
กับ1ต่อนี่144นะครับขนาดนี่ต่างกันชัดเลยถ้า1ต่อ100ล่ะปุ๊บนี่โอ้ต้องบอกเลยว่าพ่อลูกเลยเนาะ ใช้ชัดๆเดี๋ยววันนี้ดีกว่าฟับฟับนี่ก็น่าจะชัดเลยว่า1ต่อ200นี่เล็กกว่าเยอะเลยแต่รายละเอียดนี่1ต่อ200กับ1ต่อ100เนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากเลยแต่ผมว่าสวยดีนะถ้ามี1ต่อ144เป็นโยโกฮาม่าอีกสักตัวก็แจ๋วเลย เป็นยังไงบ้างครับ1ต่อ200ของผมตัวนี้เนี่ยผมได้เอากันดั้มมาร์เกอร์เนาะเป็น 3-4 สีเนี่ยที่ผมได้ถ่ายคลิปไว้แล้วล่ะเอามาทดสอบในการทดสอบฝีมือผมเนี่ยแหละในการแต้มดูว่าแต้มมันยังไงคงต้องเรียกว่าแต้มเนาะเรียกว่าทาคงไม่ได้เพราะว่ามันจะมีชิ้นส่วนที่เล็กไว้จิ้มแต้มเยอะมากเลยผมพยายามจะเรียนแบบของตัว1ต่อ100ให้ใกล้เคียงมากที่สุดเนาะดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมจะบอกเลยว่าข้อผิดพลาดของผมมันเกิดขึ้นอีกแล้วครั้งแรกผมเคยทำชิ้นส่วนต้นขาของ SG Destiny Gundam หายไปแล้วก็เลยวุ่นวายไปซื้อของกันพา XF มาเพิ่มแต่รอบนี้หายอีกแล้วคือชิ้นส่วนของหัวไหล่ฝั่งนี้ครับมันหายโดยที่ไม่ต้องหาเลยเพราะว่ากลับมาดูเทปที่ผมเรคคอร์ดดูปรากฏว่าผมเองบิดชิ้นส่วนไม่ครบแล้วก็มันยังค้างอยู่บนรันเนอร์และผมก็เอาแผงนั่นแหละทิ้งไปแล้วด้วยดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่าเราจะแก้ไขยังไงเนาะผมอาจจะเอาหาอะไรมาแปะทับปิดแล้วก็เขียนลายให้มันใกล้เคียงแค่นั้นคงพอละเพราะมัน1ต่อ200มันคงอาจจะสังเกตไม่ยากเท่าไหร่เนาะ ครับยังไงซะถ้าเกิดใครชอบคลิปของผมเนี่ยยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งริงเบลออยผมด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าเรามาเจอกันอีกดูว่าผมจะมีกันพลาตัวไหนมานำเสนอสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมโตโร่ คุมาสึสวัสดีครับ